เสียงดังแจ้วแจ้วแจ้วบรรยากาศข้างนอกโอ้ยแมวที่อยู่ข้างในทำใจได้อย่างไรหนอใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วออสตีนได้แต่นั่งเฝ้ามองดูบรรยากาศข้างนอกพร้อมกับเสียงอันแบบทรมานใจร้ายกระดิกหางดิกๆเลยทำอะไรไม่ได้ลองแล้วลองออกไปจับดูแล้วจับไม่ได้สักตัวนกเยอะๆแต่ไม่ได้สักตัวแต่ก็มีบางอย่างหลงเข้ามาในบ้านให้ออสตินได้จับอยู่นะดูกันว่ามันคืออะไร